แม้ว่าการปลูกถ่ายไตจะมีประโยชน์มากก็จริงนะคะแต่ว่ามีผู้ป่วยไตเรื้อรังระยะสุดท้ายบางรายไม่เหมาะสมที่จะไปรับการปลูกถ่ายไตเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะสำหรับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะคะเราก็จะทำในผู้ป่วยไตเรื้อรังในระยะสุดท้ายค่ะแต่ว่าก็จะมีผู้ป่วยบางรายนะคะที่คุณหมอจะไม่ได้พิจารณาให้รับการปลูกถ่ายไตก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยทุกรายนะคะอาจจะไม่ได้เหมาะสมต่อการที่จะสามารถจะไปปลูกถ่ายไตได้ทุกคนค่ะดังนั้นผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวก็ควรจะทราบความเสี่ยงของตัวเองนะคะเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าควรจะไปรับการปลูกถ่ายไตหรือเปล่านะคะสำหรับข้อห้ามที่ชัดเจนที่ไม่สามารถที่จะเข้ารับการปลูกถ่ายไตก็อย่างเช่นการที่ค่าการทำงานของไตจะสามารถดีขึ้นมาได้เองนะคะอันนี้เราจะให้ผู้ป่วยรอก่อนนะคะยังไม่ให้เข้ารับการปลูกถ่ายไตไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงเข้ารับการปลูกถ่ายไตค่ะหรือคนไข้ที่ยังมีภาวะการติดเชื้อเฉียบพลันหรือว่าการติดเชื้อเรื้อรังก็ตามนะคะในกลุ่มนี้ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่ายไตแล้วนะคะจำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิดังนั้นถ้าท่านยังมีการติดเชื้ออยู่เราจะไม่ได้ให้รับการปลูกถ่ายไตค่ะรวมทั้งในกลุ่มที่เป็นมะเร็งระยะที่ลุกลามมากแล้วนะคะโรคไตอักเสบหรือหลอดเลือดอักเสบที่ยังมีอาการรุนแรงอยู่นะคะรวมทั้งโรคตับแข็งระยะล้มเหลวนะคะตับแข็งมีด้วยกันหลายระยะนะคะมีตั้งแต่ระยะต้นๆจนไปถึงในระยะที่เป็นมากแล้วนะคะสำหรับผู้ป่วยตับแข็งที่เป็นระยะที่มีอาการรุนแรงมากแล้วค่ะเราจะไม่ได้ให้รับการปลูกถ่ายไตค่ะรวมทั้งโรคหัวใจโรคปอดโรคหลอดเลือดแดงที่มีอาการรุนแรงหรือสำหรับผู้ป่วยบางท่านที่คุณหมอประเมินแล้วนะคะว่าภายใน1 ปีผู้ป่วยอาจจะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ค่ะกลุ่มนี้เราจะไม่ได้ให้รับการปลูกถ่ายไตค่ะคนไข้ที่ยังใช้สารเสพติดนะคะก็เนื่องจากว่าไต1 ข้างสำหรับผู้บริจาคมานะคะเป็นของที่มีค่ามากค่ะผู้ป่วยที่ยังมีการใช้สารเสพติดอยู่ค่ะบางทีอาจจะเกิดมีประสาทหลอนมีการที่ไม่สามารถที่จะทานยากดภูมิได้ตลอดเสี่ยงโอกาสที่จะทำให้ไตที่ผ่าตัดไปแล้วนั้นเสียนะคะดังนั้นเราก็จะไม่ได้ให้รับการปลูกถ่ายไตค่ะผู้ป่วยที่ไม่ให้การร่วมมือในการรักษานะคะอันนี้หมายถึงว่าถ้าบางท่านที่ไม่ต้องการที่จะมาปลูกถ่ายไตแต่ว่าครอบครัวอยากให้ปลูกถ่ายไตอันนี้คุณหมอจะไม่ได้ทำให้นะคะรวมทั้งโรคทางจิตเวชที่ยังควบคุมไม่ได้นะคะก็เนื่องจากว่าจะไม่สามารถที่จะทานยาหลังจากที่รับการปลูกถ่ายไตนะคะหลังจากที่ผู้ป่วยรับการปลูกถ่ายไตค่ะจะต้องทานยาค่อนข้างจะหลายเม็ดนะคะแล้วก็จะต้องมีวินัยในการทานยาค่อนข้างจะมากค่ะดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มที่หมอประเมินแล้วอาจจะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะกลุ่มนี้เราจะไม่ได้ให้รับการปลูกถ่ายไตค่ะยังมีในอีกหลายๆเกณฑ์นะคะที่อาจจะเป็นข้อพิจารณาซึ่งอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นเรื่องของอายุในปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการกำหนดเกณฑ์ชัดเจนนะคะว่าถ้าเกิดอายุเกินเท่าไหร่ถึงจะห้ามปลูกถ่ายไตค่ะโดยทั่วไปเราก็มักจะหมายถึงถ้าเกิดอายุเกิน65 ปีก็จะมีแนวโน้มที่เราจะแนะนำให้ผู้ป่วยปลูกถ่ายไตน้อยลงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็พบว่าถ้าเกิดต่อให้อายุมากกว่า60 ปีนะคะถ้าเกิดท่านรับการปลูกถ่ายไตแล้วนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยข้อที่ดีก็เราก็มักจะหมายถึงการที่จะเกิดการเสียชีวิตเนี่ยก็จะน้อยกว่าคนที่อายุมากกว่า60 ปีแต่ไม่ได้รับการปลูกถ่ายไตดังนั้นในการเลือกว่าถ้าเกิดว่าท่านบอกอายุ62 63อย่างนี้นะคะแล้วควรจะไปรับการปลูกถ่ายไตหรือเปล่าอันนี้จะต้องให้คุณหมอที่ดูแลท่านนะคะช่วยพิจารณาว่าท่านเหมาะสมหรือเปล่านะคะอย่างสำหรับตัวหมอเองนะคะเคยเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งค่ะอายุ65 ปีพอดีเลยนะคะแล้วก็ฟอกเลือดไตด้วยกันมาสักระยะหนึ่งค่ะก็ประมาณ5 ปีนะคะหลังจากนั้นก็ไปรับการปลูกถ่ายไตค่ะแล้วก็อาการดีขึ้นนะคะก็ไม่ได้มาฟอกเลือดด้วยกันอีกก็คือสามารถที่จะใช้ไตที่ปลูกถ่ายไตในการดำรงชีวิตได้สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนนะคะภาวะอ้วนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับการเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังจากมีการปลูกถ่ายไตมีความเสี่ยงของการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆของการผ่าตัดมีโอกาสที่จะเพิ่มระยะเวลาการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจโรคหลอดเลือดรวมทั้งเพิ่มโรคเบาหวานหลังจากการปลูกถ่ายอวัยวะด้วยนะคะแต่ว่า
ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนะคะว่าแบบจะต้องน้ำหนักเกินเท่าไหร่ถึงเราจะบอกว่าห้ามปลูกถ่ายไตส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัวเขาเรียก BMI นะคะ BMI ก็จะใช้น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรค่ะยกกำลัง2นะคะถ้าท่านใด BMI มากกว่า30เราก็มักจะยังไม่ให้ท่านปลูกถ่ายไตนะคะก็ต้องแนะนำให้ลดน้ำหนักจน BMI น้อยกว่า30ก่อนค่ะโดยทั่วไปสำหรับโรคมะเร็งนะคะถ้าเกิดเป็นโรคมะเร็งที่เป็นระยะท้ายๆแล้วนะคะเช่นเป็นระยะที่แพร่กระจายเป็นระยะที่ลุกลามแล้วหรือว่าเป็นระยะที่หมอประเมินคนไข้แล้วคิดว่าผู้ป่วยไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้เกิน1ปีอะค่ะเราก็จะไม่ได้แนะนำให้ท่านไปรับการปลูกถ่ายไตนะคะอย่างไรก็ตามค่ะผู้ป่วยมะเร็งค่ะสามารถจะหายขาดได้หลายท่านเลยนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยไตหลายท่านนะคะเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งอีกแต่ว่าถ้าเกิดท่านสามารถหายขาดจากมะเร็งนะคะส่วนใหญ่เราก็จะดูว่าถ้าท่านหายจากมะเร็งแล้วนะคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นระยะที่ปลอดจากมะเร็งแล้วประมาณ2ปีอย่างนี้ก็สามารถที่จะไปเข้ารับการปลูกถ่ายไตได้นะคะแต่ว่าก็จะมีมะเร็งบางชนิดนะคะที่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นมะเร็งได้อีกนะคะอย่างเช่นพวกมะเร็งเต้านมมะเร็งผิวหนังบางอย่างหรือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะถ้าเกิดเป็นมะเร็งในกลุ่มนี้ค่ะหมอก็จะต้องให้รออย่างน้อย5ปีนะคะจะมีโรคไตบางอย่างนะคะเช่นโรคไตอักเสบบางอย่างค่ะที่แม้ว่าท่านจะไปรับการปลูกถ่ายไตเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสที่ไตที่ท่านได้รับมาใหม่อีก1ข้างนั้นนะคะจะกลายมาเป็นไตอักเสบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำให้ท่านมีโอกาสที่จะต้องเป็นไตเรื้อรังเป็นไตจนถึงกับต้องมาฟอกเลือดไตอีกรอบหนึ่งนะคะการผ่าตัดปลูกถ่ายไตสามารถที่จะทำให้ท่านกลับมามีค่าการทำงานของไตได้ปกติได้นะคะแต่ว่าจะไม่สามารถที่จะรับรองได้ว่าโรคเดิมที่อย่างเช่นบางคนเป็นไตอักเสบใส่ไตเข้าไปอีกข้างหนึ่งก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นโรคไตอักเสบโรคเดิมได้อีกค่ะดังนั้นไตอักเสบบางโรคนะคะบางทีคุณหมอก็จะแนะนำว่าไม่ให้รับการปลูกถ่ายไตนะคะก็เนื่องจากว่าการปลูกถ่ายไตค่ะท่านจะมีความเสี่ยงในการที่รับการปลูกถ่ายไตอยู่แล้วนะคะและไม่ได้จะยืนยันได้นะคะหมายถึงว่าท่านปลูกถ่ายไตไปแล้วท่านก็อาจจะกลับมาเป็นโรคเดิมอีกก็จะกลายเป็นเสี่ยงด้วยแล้วก็ผลการรักษาก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะแต่อันนี้ก็จะขึ้นกับการที่ผู้ป่วยคุยกับคุณหมอที่ดูแลเป็นรายบุคคลไปนะคะเพราะว่าไตอักเสบแต่ละโรคค่ะก็จะมีอัตราของโรคไตที่อาจจะเกิดการเป็นซ้ำอย่างนี้ไม่เท่ากันนะคะก็บางคนก็บางโรคก็จะโอกาสที่จะเป็นซ้ำไม่มากแต่บางโรคเนี่ยก็สูงมาก 80% ถึง 100% อย่างนี้ก็มีนะคะซึ่งในปัจจุบันค่ะยังไม่มีปัจจัยใดๆนะคะที่สามารถจะบอกได้ว่าท่านนี้นะคะเป็นไตอักเสบก่อนที่จะรับการปลูกถ่ายไตแล้วพอปลูกถ่ายไตมาอีกเนี่ยเราจะดูแบบไหนนะคะว่าผู้ป่วยรายนี้จะกลับมาเป็นไตอักเสบแบบเดิมซ้ำอีกหรือเปล่านะตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลหรือไม่มีปัจจัยใดๆที่จะทำนายได้นะคะว่าท่านรับการปลูกถ่ายไตไปแล้วจะกลับมาเป็นไตอักเสบจนทำให้มีการทำงานของไตที่แย่ลงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าค่ะผู้ป่วยบางรายที่เคยรับการปลูกถ่ายไตแล้วก็ปรากฏว่ามีไตวายอีกรอบหนึ่งนะคะการผ่าตัดเพื่อจะปลูกถ่ายไตครั้งที่2หรือครั้งที่3ในครั้งต่อๆไปค่ะจะมีความเสี่ยงในการที่จะปลูกถ่ายไตแล้วเกิดปัญหาค่ะมากกว่าในการปลูกถ่ายไตครั้งแรกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยทั่วไปเราก็จะต้องดูก่อนนะคะว่าสาเหตุที่เกิดปัญหานั้นเกิดจากอะไรค่ะเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดจากภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นว่าผ่าตัดแล้วเส้นเลือดมีปัญหาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเกิน1ปีแล้วค่ะความเสี่ยงของการปลูกถ่ายไตครั้งต่อไปเนี่ยก็อาจจะไม่มากก็คืออาจจะเทียบเคียงใกล้ๆกับเหมือนเป็นการปลูกถ่ายไตครั้งแรกได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะปลูกถ่ายไตครั้งแรกแล้วปรากฏว่าร่างกายของตัวเองอะค่ะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับไตที่เราเปลี่ยนที่เราปลูกถ่ายไตเพิ่มมาเนี่ยค่ะการที่รอบนี้ปลูกถ่ายไตไม่สำเร็จรอบหน้ามาปลูกถ่ายไตใหม่ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการปฏิเสธไตรอบต่อไปมากขึ้นค่ะดังนั้นในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดท่านต้องการรับการปลูกถ่ายไตคุณหมอก็จำเป็นจะต้องเลือกผู้บริจาคที่มีผลเลือดเขาจะเรียกว่าผลเลือด HLA นะคะเข้ากับผู้ป่วยมากที่สุดค่ะเพื่อป้องกันการปฏิเสธไตค่ะ
และนี่ก็เป็นรายละเอียดของผู้ป่วยต่างๆนะคะว่าจะมีผู้ป่วยรายไหนบ้างนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะแนะนำว่าไม่ควรจะไปรับการปลูกถ่ายไตก็เนื่องจากว่าท่านอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากการปลูกถ่ายไตแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงด้วยค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช anel นี้เป็นประโยชน์นะคะสามารถไปติดตามเพิ่มได้อีก1ช่องทางทาง Facebook แฟนเพจนะคะชื่อเดียวกับช anel นี้เลยนะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะจะมีความรู้ใน Facebook ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปจากใน YouTube ค่ะท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ